ถ้าพร้อมแล้วนะคะปรบมือดังๆเลยตอนนี้เข้าสู่ช่วง Solo Stage Talk ครั้งแรกกับเรื่องราวสุด Exclusive กับเธอคนนี้ Charlotte Austin ค่ะสวัสดีค่ะโอเคมาถึงก็ฮาเลยนะคะชาร์ลอตต์ออสตินนะคะหลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่บ้างแล้วนะคะถ้าพูดถึงชาร์ลอตต์ออสตินเนี่ยทุกคนนึกถึงอะไรคะนางแบบนักแสดงนางงามนักร้องหรือว่าดาราแต่ไม่ว่าจะรู้จักกันในพาร์ทไหนนะคะวันนี้ทุกคนจะได้รู้จักตัวตนของชาร์ลอตต์ออสตินจริงๆค่ะชาร์ลอตต์เป็นคนที่พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กๆวันจันทร์ถึงศุกร์ต้องอยู่กับคุณแม่ส่วนเสาร์อาทิตย์อยู่กับคุณพ่อค่ะมีพี่น้อง3คนซึ่งเป็นผู้ชายหมดเลยแล้วชาร์ลอตต์เป็นผู้หญิงคนเดียวของบ้านแน่นอนค่ะว่าทุกคนต้องคิดว่าโหต้องโดนประคบประหงมแน่นอนต้องโดนสปอยแน่นอนแต่ไม่ค่ะชีวิตของลูกครึ่งคนนี้ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะและยิ่งถ้าเราบอกว่าเราเป็นลูกครึ่งเนี่ยแน่นอนว่าโดนสเตอริโอไทป์ว่าต้องสบายต้องมีเงินต้องมีบ้านหลังใหญ่ต้องได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆยังไงก็สบายอยู่แล้วแต่ไม่ใช่กับชาร์ลอตต์ออสตินค่ะชาร์ลอตต์โตมากับคุณพ่อค่ะเพราะว่าคุณแม่ต้องไปทำงานที่ต่างประเทศทำให้ต้องอยู่กับคุณพ่อเป็นหลักคุณพ่อก็จะเลี้ยงดูอารมณ์แบบเลี้ยงด้วยลำแข้งค่ะเป็นทหารเก่าที่เลี้ยงลูกแบบว่าอยากทำอะไรทำเลยอยากใช้ชีวิตแบบไหนใช้ได้เลยอยากกินอะไรทำเองเลยอยากได้ของอะไรหาเงินซื้อเองสิจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กจนโตค่ะแต่พ่อแม่ก็ไม่เคยทำให้ลำบากเลยค่ะพ่อแม่จะคอยซัพพอร์ตเสมอไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการทำงานหรือว่าแม้กระทั่งความฝันแต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่าชาร์ลอตต์จริงๆไม่มีความฝันค่ะหลายคนอาจจะทราบว่าชาร์ลอตต์อยากเป็นแอร์ไม่ใช่หรอแต่การเป็นแอร์คือความฝันของคุณแม่ค่ะตอนเด็กๆคุณแม่อยากเป็นแอร์มากแต่คุณยายไม่มีเงินส่งเรียนสุดท้ายความฝันนั้นก็ต้องมาตกที่ลูกสาวคนเดียวของบ้านค่ะแน่นอนว่าพอคุณแม่เดินมาบอกว่าเป็นแอร์สิได้เที่ยวทำงานมีเงินแต่งตัวสวยๆบนเครื่องบินไม่เห็นจะยากเลยตอนเด็กๆก็คิดว่าจริงค่ะนั่นน่ะสิก็แค่ตื่นมาแต่งหน้าทำผมไปบินดูแลผู้โดยสารง่ายจะตายไม่เห็นยากเลยแถมยังได้เที่ยวอีกยังได้เงินอีกจะมีงานที่ไหนสบายไปมากกว่านี้ก็เลยตัดสินใจค่ะตั้งใจเรียนเพื่อจะได้เป็นแอร์ให้ได้รู้สึกว่าเป็นงานที่สบายแล้วไม่ต้องอยู่กับที่ไม่ต้องทำอะไรวนลูปไม่ต้องทำอะไรน่าเบื่อก็เลยเริ่มทำงานฟรีแลนซ์ค่ะเป็นนางแบบบ้างเดินแบบบ้างถ่ายแบบบ้างได้วันละ100-200ก็เคยมีหรือไม่เคยได้เงินเลยแลกเป็นอาหารก็เคยมีเหมือนกันค่ะแต่นั่นก็ทำให้สู้มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะจำได้ว่าตอนที่เริ่มทำงานครั้งแรกเนี่ยพยายามเก็บเงินให้ได้เยอะที่สุดแต่ด้วยความเป็นวัยรุ่นอยากได้อันนู้นก็ต้องซื้อเองอยากกินอะไรก็ต้องซื้อเองใช้ชีวิตวัยรุ่นแบบที่ไม่ได้คำนึงเลยว่าจะต้องเก็บเงินเพื่อใครหรือว่าเก็บเงินเพื่ออะไรก็ใช้ไปค่ะไปเรียนตื่นมาอยากได้อะไรก็ไปซื้ออยากกินอะไรก็ไปซื้อทำให้ทำงานมาได้เงินก็หมดไปจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตที่เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ชาร์ลอตต์ต้องเปลี่ยนความคิดของตัวเองแล้วก็เป็นบทเรียนค่ะนั่นก็คือเหตุการณ์ที่คุณยายเสียค่ะตอนนั้นอายุถ้าลบ6 ปีไปก็น่าจะประมาณ18-19ตอนที่ทำงานได้เงินมาเราไม่เคยคิดจะเก็บเงินเลยสักเม็ดหนึ่งได้มาก็เสียไปพอคุณยายเข้าโรงพยาบาลถึงได้รู้ว่าถ้าตอนนั้นเรามีเงินถ้าตอนนั้นเราเก็บเงินจากการทำงานคุณยายก็คงเข้าโรงพยาบาลดีๆป่านนี้อาจจะยังอยู่ด้วยก็ได้ค่ะและนั่นเป็นสิ่งที่ชาร์ลอตต์โทษตัวเองมาตลอดระยะเวลา6 ปีว่าทำไมเราถึงทำงานมาเก็บเงินมาถึงไม่เคยนึกถึงครอบครัวเลยทำไมถึงได้เงินมาถึงใช้ไปโดยที่ไม่คิดเลยแต่บทเรียนที่ยายให้ก็คืออยากให้เราได้เติบโตขึ้นค่ะ
ตั้งแต่คุณยายเสียก็เอาแต่โทษตัวเองว่าถ้าตอนนั้นเราเก็บเงินพาคุณยายไปโรงพยาบาลดีๆเราอาจจะมีคุณยายอยู่ในวันนี้ก็ได้แต่สุดท้ายพอคุณยายเสียไปคุณยายก็ได้ให้บทเรียนหนึ่งมาค่ะไม่ว่าชีวิตจะต้องสูญเสียไปมากเท่าไหร่แต่เราจะได้สิ่งหนึ่งกลับมาเท่านั้นนั่นก็คือความเชื่อมั่นในตัวเองหลังจากที่คุณยายเสียก็เริ่มตั้งใจทำงานแบบจริงๆจังๆแล้วก็เริ่มเก็บเงินจริงๆจังๆเพื่อคนในครอบครัวค่ะไม่ได้เป็นเพื่อตัวเองชาร์ลอตให้ทุกคนมาโดยตลอดให้โดยที่ไม่ได้คำนึงเลยว่าตัวเราเองก็อยากจะได้ตัวเราเองก็ต้องการเหมือนกันพยายามเป็น people pleaser ให้ความสุขกับทุกคนให้รอยยิ้มกับทุกคนให้ความอบอุ่นกับทุกคนโดยที่ลืมไปเลยว่าชาร์ลอตออสตินก็ต้องการเหมือนกันนี่นั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจมาประกวดนางงามค่ะเพราะเชื่อว่าการเข้าวงการจะได้เงินที่เยอะจะได้มีเงินดูแลครอบครัวจะได้มีเงินเพื่อตัวเองในอนาคตบ้างและนี่ก็คือช่วงเวลาที่เปลี่ยนชีวิตค่ะจากเด็กวัยรุ่นธรรมดาทั่วไปทำงานฟรีแลนซ์เก็บเงิน1,000-2,000จนตัดสินใจประกวดนางงามเวทีมิสแกรนด์ค่ะก็เริ่มมีโอกาสมากมายไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ร้องเพลงการแสดงหรือว่าแม้กระทั่งโอกาสที่จะได้เจอทุกๆคนผู้ใหญ่ที่เอ็นดูก่อนที่จะประกวดนางงามเคยมีความคิดค่ะว่าเราคงมาสายนี้ไม่ได้เราไม่ใช่ผู้หญิงเรียบร้อยเราไม่ใช่คนที่จะสามารถทำให้ทุกคนรักได้เพราะตัวตนของเราหนูรู้ค่ะว่าจริงๆแล้วตัวตนหนูเป็นยังไงหนูรู้ว่าหนูเป็นคนห้าวๆหนูรู้ว่าเป็นคนลุยๆเป็นคนพูดตรงหลายๆคนน่าจะไม่ได้ชอบตรงนี้แต่หนูก็ตัดสินใจเพราะคิดว่าอยากทำสักอย่างหนึ่งในชีวิตคุณยายพูดตลอดว่าโอ้โหหุ่นดีแบบนี้เป็นนางงามได้สบายเลยนะตอนนั้นไม่คิดหรอกค่ะว่าจะเป็นได้จนกระทั่งวันหนึ่งได้ตัดสินใจประกวดนางงามถึงรู้ว่าจริงๆเราก็สามารถเป็นนางงามได้นี่นาเราไม่จำเป็นต้องเป็นนางงามแบบสเตอริโอไทป์เหมือนที่หลายๆคนได้เห็นหรือไม่จำเป็นต้องเป็นนางงามแบบใดแบบหนึ่งก็ได้เราเป็นตัวของตัวเองได้เช่นเดียวกันนั่นก็เลยทำให้ชลอดมีแฟนคลับจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะการเป็นตัวของตัวเองค่ะแต่อย่างที่บอกนะคะขอบคุณค่ะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าชาร์ลอตเป็นคนที่เขาเรียกว่า people pleaser คือให้ทุกคนตลอดให้รอยยิ้มให้ความสุขให้เสียงหัวเราะให้กำลังใจดีๆแต่ไม่เคยนั่งคิดกับตัวเองเลยว่าแล้วเราต้องการหรือเปล่ามาถึงจุดที่มีทั้งบ้านมีทั้งรถมีทั้งเงินมีทั้งโอกาสแฟนคลับแต่ทำไมรู้สึกเหมือนยังไม่มีความสุขเลยแล้วความสุขจริงๆมันคืออะไรกันแน่ในเมื่อเราคอยบอกทุกคนว่าอย่าลืมมีความสุขนะหาความสุขให้กับตัวเองนะตัวเราเองยังทำไม่ได้เลยค่ะรอยยิ้มที่ออกไปเจอทุกคนที่งานมันคือรอยยิ้มจริงๆจากใจหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่รอยยิ้มที่สร้างขึ้นมามันเป็นรอยยิ้มที่กลบเกลื่อนอะไรอยู่หรือเปล่าชาร์ลอตออสตินคนนี้อยากมีความสุขค่ะอยากมีความสุขด้วยตัวเองอยากมีความสุขจากข้างในที่สามารถถ่ายทอดไปให้ทุกคนได้จริงๆที่ไม่ใช่รอยยิ้มหรือความสุขเพราะหน้าที่ตอนแรกก็ยังไม่เจอค่ะแต่เพราะว่าได้ทำการบ้านได้นั่งคิดทบทวนกับตัวเองได้มีคนรอบข้างคอยช่วยคิดวันนี้ถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายกับความสุขของตัวเองคืออะไรก็นี่ไงอยากทำอะไรก็ทำได้เลยอยากกินอะไรก็ซื้อสิมีเงินแล้วอยากมีความสุขเล็กๆไม่ใช่หรอแต่ความสุขที่จะขับเคลื่อนชาร์ลอตจริงๆไปในชีวิตถึงเป้าหมายชาร์ลอตยังไม่เจอค่ะตลอดระยะเวลาที่ทำงานในวงการนะคะนอกจากจะเสียความเป็นส่วนตัวสุขภาพแน่นอนสุขภาพจิตหลายสิ่งหลายอย่างทำให้ชาร์ลอตโกรธตัวเองและให้อภัยตัวเองไม่ได้ค่ะเพราะว่าจากการกระทำของตัวเองจากการไม่มีสติไม่รอบคอบเอาแต่โทษตัวเองตลอดเวลากลัวว่าออกมาคนอื่นจะชอบไหมกลัวว่าพูดไปคนอื่นจะยังรักเราอยู่หรือเปล่ากลัวทุกอย่างกลัวว่าทุกคนจะแฮปปี้กับชาร์ลอตออสตินไหมกลัวจนชาร์ลอตระแวงค่ะระแวงกับทุกๆคนที่เข้ามาระแวงกับแฟนคลับตัวเอง
ระแวงกับคนรอบข้างที่จริงๆเขาอาจจะไม่ได้คิดร้ายกับเราก็ได้แต่เพราะสิ่งที่เราเจอเราปิดกั้นตัวเองเราปิดโอกาสตัวเองเราปิดเอาไว้เรากั้นเอาไว้ไม่ให้ใครเข้ามาจนกระทั่งวันหนึ่งถึงได้รู้ว่าเราอาจจะเสียโอกาสตรงนั้นไปก็ได้เราอาจจะเสียคนดีๆต่อคนที่เขาจะเข้ามาหาเราก็ได้เราจะถูกยอมรับในสังคมหรือเปล่ามันคือสิ่งที่ยังคงหลอกหลอนแล้วก็วนเวียนตลอดเวลาระยะที่ยังอยู่ในวงการบันเทิงมีบทเรียนหลายอย่างที่เกิดขึ้นอย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะทำให้อย่างที่บอกว่าชาร์ลอตเองก็กลัวการต้องไปเจอคนถ้าเปรียบเทียบตัวเองจากเมื่อก่อนจนถึงตอนนี้ถือว่าเป็นคนที่เงียบขึ้นมีสติมากขึ้นแต่ก็ยังคงกลัวอยู่ยังคงให้อภัยตัวเองไม่ได้แต่ก็ขอบคุณตัวเองเหมือนกันค่ะที่ไม่เคยยอมแพ้เอาชนะตัวเองเอาชนะความกลัวเอาชนะสิ่งต่างๆสิ่งเล้าต่างๆที่พยายามจะเข้ามาเพื่ออยากเป็นชาร์ลอตต์ออสตินในเวอร์ชั่นที่โตขึ้นแล้วก็ดีขึ้นไม่ใช่เพื่อใครค่ะเพื่อตัวเองเพื่อความสุขในอนาคตของตัวเองเพื่อที่ว่ามองกลับมาจะได้ภูมิใจว่าที่ผ่านมาต่อให้ฉันจะตัวคนเดียวแต่ฉันก็สามารถผ่านมันไปได้ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆที่มีให้ในทุกๆวันนะคะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาร์ลอตสามารถขับเคลื่อนความสุขในชีวิตได้เหมือนกันชาร์ลอตเลยตัดสินใจค่ะเอาละพอละไม่กลัวละไม่คิดถึงอะไรทั้งนั้นละวางมันลงวางเรื่องที่ทำร้ายใจเราลงและเปิดใจที่จะเชื่อคนมากขึ้นเปิดใจที่จะไว้ใจคนเหมือนเดิมถามว่ามีกำแพงไหมถ้าณตอนนี้ไม่เหลือกำแพงแล้วค่ะแต่จะเป็นการระวังและการคุ้นชินอยู่กับมันให้ได้มากกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ที่อยากจะบอกก็คือ be the best version of yourself ค่ะ no matter what people think just be you in the end there's only you with you สุดท้ายก็จะมีแค่ตัวคุณที่อยู่กับคุณในวันที่เศร้าที่สุดในวันที่มีความสุขที่สุดแน่นอนค่ะมีคนอยู่รอบข้างแต่สุดท้ายแล้วคนที่ต้องเยียวยาและฮีลใจตัวเองก็คือตัวเองต่อให้คนอื่นจะไม่ได้รู้สึกว่ายินดีไปกับเราไม่ได้รู้สึกภูมิใจไปกับเราหรือไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันมีความหมายแต่ตัวเราเชื่อค่ะชาร์ลอตเชื่อในตัวเองแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่ทำจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจเป็นบทเรียนเป็นของขวัญให้กับหลายๆคนได้อยากให้ทุกคนถามตัวเองวันนี้ค่ะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของการใช้ชีวิตคุณรู้เป้าหมายของตัวเองแล้วหรือยังคุณมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำเพื่อเป้าหมายในอนาคตแล้วหรือยังอาจจะเป็นคำถามที่ยากนะคะแต่ถ้าตอบมันได้เหมือนที่ชาร์ลอตสามารถตอบตัวเองได้วันนี้จะปลดล็อกทุกอย่างจริงๆค่ะถ้าถามว่าวันนี้ชาร์ลอตรักตัวเองหรือยังรักค่ะแล้วสามารถให้อภัยตัวเองได้ไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดในชีวิตวันนี้ให้อภัยได้ 100% ค่ะแต่นอกจากชีวิตส่วนตัวนะคะยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องความรักค่ะเชื่อว่าทุกคนในห้องนี้เคยมีความรักใช่ไหมคะดูฮือฮากันใหญ่เลยนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าเชื่อว่าทุกคนเคยมีความรักชาร์ลอตเองก็เคยมีความรักค่ะแต่มันดันเป็นความรู้สึกที่ความรักแบบแปลกใหม่เคยมีแฟนค่ะเคยมีแฟนเป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่เคยมีแฟนเป็นผู้ชายมาโดยตลอดไม่เคยมีแฟนเป็นผู้หญิงเลยและไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะสามารถเปิดใจให้กับคนเพศเดียวกันได้จนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นค่ะทุกคนต้องตั้งสตินะคะจริงๆเคยมองว่าความรักมันคือเรื่องปกติค่ะเราสามารถมีแฟนได้เราสามารถมีความรักได้แล้วก็เราสามารถมีความรู้สึกได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นกับใครก็แล้วแต่อย่างชาร์ลอตเองอย่างที่บอกว่าเคยมีแฟนเป็นผู้ชายมาโดยตลอดจนวันหนึ่งมีความรู้สึกให้กับคนเพศเดียวกันแต่มันไม่ง่ายค่ะเพราะตอนนั้นยังสงสัยว่าเฮ้ยมันคือความรักจริงๆหรือเปล่ามันใช่ความรักแบบเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับเราไหมมันใช่ความรักที่เราอยากจะมีหรืออยากจะได้จริงๆไหมหรือมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบหรือมันคือความหวั่นไหวที่เกิดขึ้น
สุดท้ายแล้วค่ะถึงมาได้รู้ว่าจริงๆเวลาเรารักใครเนี่ยเราแทบจะไม่ได้มองเขาเลยว่าเขาเป็นเพศไหนเขาเป็นใครมาจากไหนสิ่งที่เรารู้ว่าเราสามารถรักเขาได้คือความรู้สึกความรักที่มันเกิดขึ้นคือความรู้สึกของชาร์ลอตต่อคนคนหนึ่งค่ะไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นเพศใดแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันคือความรู้สึกดีๆที่เรียกได้ว่าต่อให้คนที่เราบอกว่าอุ๊ยคนนี้คือสเปคเรามี1 2 3 4แต่สุดท้ายถ้าเราไม่ได้รู้สึกกับคนที่เป็นสเปคเราจะไม่สามารถรักเขาได้เลยค่ะแต่ก็แปลกเหมือนกันค่ะเป็นความรักที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสามารถมีได้ไม่เคยคิดว่าเป็นความรักที่จะเกิดขึ้นได้กับตัวเราแต่เพราะการประกวดนางงามที่เปิดโลกค่ะทำให้เจอคนมากขึ้นเจอคนหลากหลายความรู้สึกทุกคนอย่าเพิ่งแซวนะคะตอนนี้ซีเรียสอยู่ จริงๆเคยบอกตัวเองว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนาเราไม่เคยมีเราไม่สามารถมีความรักกับเพศเดียวกันได้แต่มันเกิดขึ้นโดยที่ตัวเราเองก็ไม่ได้ตั้งใจตัวเราเองก็ไม่ได้ไปบังคับความรู้สึกว่าต้องเกิดขึ้นนะต้องรักคนนี้นะต้องมีความรู้สึกให้กับคนนี้นะแต่ฉลอดไม่ได้นิยามความรักแบบนั้นค่ะสำหรับฉลอดรู้สึกว่าความรักคือเราสามารถมีความรู้สึกให้กับคนใดคนหนึ่งโดยที่ไม่ต้องจำกัดเพศเราแค่อยากดูแลเขาอยากเทคแคร์เขาอยากมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันอยากให้เป็นความสบายใจต่อให้เขาจะไม่ใช่สเปค100%แต่ถ้ามันเกิดความสบายใจขึ้นมาแล้วรู้สึกว่านี่แหละคือความรักที่เราอยากดูแลจริงอยู่ค่ะที่เขาบอกว่าความรักไม่สามารถครอบครองได้ในบางครั้งแต่เราสามารถมีความรักหลากหลายรูปแบบได้นะคะตอนนั้นก็อย่างที่บอกว่าเราสับสนเราไม่ยอมรับตัวเองเราไม่ได้อยากชอบผู้หญิงเราไม่เคยเรากลัวคนจะไม่ยอมรับโดยเฉพาะคนที่อยู่กลุ่มเดียวกันเรากลัวว่าเขาจะมองว่าเราจะมาทำให้กลุ่มเสียชื่อเสียงหรือเปล่าเรากลัวไปหมดค่ะแม้กระทั่งการที่เราจะรักคนใดคนหนึ่งเรายังกลัวเลยกลัวคนจะไม่ยอมรับว่าเฮ้ยแกเป็นสาวสเตรทนะเว้ยแกจะมาชอบผู้หญิงได้ยังไงตอบไม่ได้ค่ะมันคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริงๆและต่อให้ในอนาคตมันจะเกิดความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกับเพศไหนหรือใครก็ตามฉลอดไม่สามารถบังคับมันได้ค่ะมันเกิดขึ้นจากใจมันเกิดขึ้นจากความสบายใจที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราเองก็ไม่รู้ว่าเราจะสรรหาคำไหนมาพูดได้ว่าอันนี้คือความรักแบบไหนเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยผ่านจุดเดียวกันมาค่ะแต่เราก็มานั่งทบทวนว่าถ้าอันนี้คือความรักจริงๆแล้วเราสามารถอยู่กับมันได้ไหมคำตอบคือฉลอดอยู่ได้ค่ะถ้าความรักครั้งนั้นคือความสบายใจความรักครั้งนั้นคือคนที่จะสามารถเดินไปที่เป้าหมายกับฉลอดได้คนที่สามารถให้ความสุขกับเราได้ความสบายใจกับเราได้ชีวิตต้องการแค่นี้เลยค่ะอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่เป็นเพศใดเพศหนึ่งแต่มันคือคนและความรู้สึกวันนี้ฉลอดพูดได้เต็มปากว่าต่อให้ใครจะไม่ยอมรับฉลอดแต่ฉลอดยอมรับตัวเอง100%ว่าความรักมีหลากหลายรูปแบบและฉลอดก็เปิดใจให้ตัวเองได้เจอความรักหลากหลายรูปแบบนั้นเช่นเดียวกันค่ะและสำหรับใครนะคะที่กำลังสับสนหรือกำลังคิดว่าแล้วฉันต้องหาคำตอบยังไงว่ามันคือความรักหรือเปล่าไม่ต้องกดดันค่ะไม่ต้องบังคับไม่ต้องฟอร์สตัวเองให้รู้สึกปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะสักวันหนึ่งตัวเองแล้วก็หัวใจจะให้คำตอบเองว่ามันคือความรักที่เราอยากได้จริงๆไหมแล้วเราจะไฟท์เพื่อมันหรือเปล่าขอให้ทุกคนเจอกันนะคะตอนที่ฉลอดบอกว่าฉลอดเป็น people pleaser คืออยากให้ทุกคนมีความสุขตลอดเวลาคืออยากให้อย่างเดียวโดยที่ไม่ได้รับอะไรกลับมาเชื่อไหมคะว่าเพราะเวทีนี้ทำให้ฉลอดสามารถออกไปทำงานพร้อมกับรอยยิ้มที่ออกมาจากใจจริงๆทำให้มีความสุขจริงๆเวลาได้เจอผู้คน
และไม่กลัวการต้องมาเล่าเรื่องของตัวเองให้ทุกคนฟัง ต่อให้มันจะเป็นเรื่องที่เคยเป็นบาดแผล หรือมันยังทิ้งรอยแผลไว้อยู่ แต่เวทีนี้มันทำให้แผลนั้นมันสมานค่ะ กลายเป็นแผลเป็นที่รู้สึกว่าทุกครั้งที่มองกลับไป นั่นคือบทเรียน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น มันจะเป็นของขวัญในอนาคตของเธอแน่นอน และทุกครั้งที่ฉลอดมองกลับไปก็รู้สึกว่าดีใจ ที่เคยเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นมา เพราะไม่รู้เลยค่ะว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นในชีวิต จะมีชาร์ลอตต์ ออสตินที่ยืนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อาจจะเป็นเด็กปวกเปียกก็ได้ค่ะ เป็นเด็กที่ไม่ทันโลก หรือว่าเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าไม่มีภูมิต้านทานต่อโลกก็ได้ แต่เพราะเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นรวมไปถึงที่พ่อแม่ให้เราเป็นคนคิดเอง แก้ปัญหาเอง เจอปัญหาเอง หลายคนจะมองว่าน่าสงสาร แต่สำหรับชาร์ลอตต์มองว่ามันคือสิ่งที่พ่อแม่ให้โดยธรรมชาติที่เราต้องออกมาเผชิญกับโลกภายนอกอยู่แล้ว และดีใจที่ในวันนี้อายุ 25 กำลังจะ 26 สามารถโตไปกว่าวัยแบบที่มีคุณภาพได้ค่ะ ทุกคนคงทราบดีว่าชาร์ลอตต์เป็นคนที่กลัวการพูดต่อหน้าคน มีปัญหาเรื่องการพูดอย่างหนักหน่วง กลัวมากว่าคนที่เขามาฟังเขาจะได้อะไรกลับไปบ้าง เขาจะสามารถให้คำตอบกับชีวิตตัวเองได้ไหม ให้คำตอบกับสิ่งที่ยังคงเป็นคำถามคาใจของเขาได้หรือเปล่า สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากทุกคนก่อนออกจากห้องนะคะ วันนี้คุณเจอเป้าหมายในชีวิตของคุณแล้วหรือยัง คุณเจอความสุขที่จะขับเคลื่อนไปถึงเป้าหมายของคุณได้แล้วหรือยัง คุณไม่ต้องตอบชาร์ลอตต์ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องตอบก็ได้ค่ะ ให้คำตอบตัวเอง เพราะถ้าสมมติทุกคนรู้คำตอบปุ๊บเนี่ย คนที่พูดออกไปจะมีความสุขมากเลยค่ะ เรามาฟังครั้งนี้เราไม่ใช่มาฟังอย่างเดียวนะคะ เราต้องได้การบ้านกลับไปด้วยนะคะทุกคน สุดท้ายนี้ เชื่อว่าทุกคนจะรู้จักชาร์ลอตต์ ออสตินมากขึ้น มากกว่าแค่นางงาม นางแบบ นักแสดง ศิลปิน หรือว่าแม่ค้า ทุกคนติดแซวนะคะ จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเป้าหมายในชีวิตชาร์ลอตต์มีแค่2 อย่างค่ะ 1. ใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบที่เป็นเราจริงๆ ในแบบที่เราไม่ต้องปั้นหน้าหรือว่าไม่ต้องเฟกที่จะมีความสุขจริงๆ 2. ค่ะชาร์ลอตต์อยากมีคู่ชีวิตหรือว่าคู่คิด เพราะต้องคิดคนเดียวมาโดยตลอด อยู่คนเดียวมาโดยตลอด แก้ปัญหาก็แก้เอง ถ้าสมมติว่าเจอปัญหาไม่ดีก็เป็นบทเรียนเอง เจอดีก็โชคดีไป เพราะฉะนั้นข้อที่2คืออยากมีคู่คิดที่จะสามารถช่วยให้เราคิดสิ่งต่างๆในอนาคตได้หรือว่าสิ่งต่างๆในชีวิตได้ จะเป็นใครตอบไม่ได้หรอกค่ะ และจะเกิดความรู้สึกแบบนี้กับใครก็ไม่สามารถตอบได้เช่นเดียวกัน2 สิ่งนี้จะคอยขับเคลื่อนชีวิตชาร์ลอตต์ให้ไปเจอเป้าหมายจริงๆที่อยากจะได้ แค่นั้นก็เพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตแล้วค่ะ ไม่ได้ต้องการอะไรหวือหวา ไม่ได้ต้องการความรักมากมาย ขอแค่เพื่อนข้างๆค่ะ เพื่อนที่คอยเดินทาง เพื่อนที่คอยทุกข์สุขไปด้วยกัน หัวเราะยิ้มร้องไห้ไปด้วยกัน จะนานแค่ไหนไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่เชื่อว่าชาร์ลอตต์ ออสตินคนนี้ก็สามารถขับเคลื่อนชีวิตตัวเองไปหาเป้าหมายได้ และเชื่อว่าทุกคนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน because I have faith in myself เพราะชาร์ลอตต์ศรัทธาในตัวเองค่ะ ไม่งั้นจะไม่เกิดรอยสักนี้เกิดขึ้นแน่นอน รอยสักนี้จะเป็นข้อเตือนใจว่าในวันที่หลายๆคนอาจจะหมดศรัทธาในตัวเรา แต่เราคนเดียวห้ามหมดศรัทธาในตัวเอง ขอบคุณค่ะ